Alam nga po nating lahat mga bossing na may paparating na laban itong ating pambato na si WBA IBF Unified Super Bantamweight Champion Marlon Tapales kontra sa tinaguriang halimaw ng Japan, dating undisputed Bantamweight Champion, kasalukuyang WBC WBO Unified Super Bantamweight Champion Naoya Inoue. Kaya naman ay nahahati ang opinyon ng ating mga kababayang Pinoy boxing fans, kung saan ay sinasabi ng iba na kung maglaban kuno si Tapales at Naoya Inoue ay kakainin lamang buhay itong ating pambato na si Tapales. Katulad na lamang ng ating kababayan na ito nga ay sikat na sikat noong 90s hanggang 2000, dating to division champion na si Jerry Peñalosa, na isa rin ito sa mga naniniwala na lalamunin lamang buhay itong si Tapales oras na makaharap daw nito si Naoya Inoue. Ayon pa sa dating to division champion na si Jerry Peñalosa, na ang isang katulad lamang ni Cuadro Alas Casimero ang may malaking pag-asa na makatalo kuno kay Naoya Inoue. Si Tapales baga methodikal dandahan ka rin yung baga may style magaling, magandang style. Hindi kailangan yung pag si Inoue ang kalaban mo, mahirap ma-outback si Inoue. Unlike si Casimero, ibang style magkaiba. Si Casimero parang like sinabi ko, magipag-engage kasi nga mayabang medyo gusto niyang may papatunayan kasi matagal niyang gusto. At personally, I think si Inoue takot kay Casimero. Among na Pilipino, si Casimero tinatakotan niya. Kaya naman mga bossing ay muli nating balikan ang isa sa mga laban ni Marlon Tapales, kung saan ay dinurog ni Tapales ang Thai boxer na si Panya Otok sa harapan mismo ng kanyang mga kababayan.ซ้ายชิงจังหวะครับโดนพึ่งหลวงก็จิ้มขวาหยุดโลนะครับในน้ำหนักเป็นต้น8 ปอนด์สุวรรณจันทร์ครั้งที่แล้วนะครับเก็บได้ถึง3 ล้านนะครับยอดเยี่ยมบนโลกนะครับคุณไปเรียกคุณธนาสุวรรณเอาบนเวทีหมดยกก่อนไม่ทองวิโรจน์ไม่ได้เข้าสวนดาววิโรจน์ไม่ชินครับแล้วก็ร้านก็เพื่อคุ้มเลิศสุพรรณนะครับอารีนาฟิตเนสครับมาดูยก2สายของเขานะครับขวาเขาโอ้โหเดินไปถึงหามเลยไอโดนเนี่ยลงนะครับตู้ครับมวยสู้มาจากที่บ้านเขานะครับแขกคุณโอครับแต่พึ่งหลวงนี้มีการโยกมีการเวฟที่ดีนะครับโยกหลบหมัดของนี้นะวันนี้ต้องระวังครับซ้ายกำลังโยกพอดีหน้าโดนเหมือนกันครับดูเกมก็ไม่ใช่ของง่ายสำหรับพึ่งหลวงนะครับลงท้ายเลยนะครับใครจะได้ครับลงท้ายเล่นต่อยพึ่งหลวงไล่บ้างหมดยกครับหมดยกไฟบังคับนะครับไม่ใช่ของง่ายสำหรับพึ่งหลวงนะครับการป้องกันแชมป์ในวันนี้เอาแล้วต้องลุ้นกันสนุกแล้วครับคุณผู้ชมครับขอบคุณเลือกชัยเอื้อบุญยนันท์นะครับ 3,000 บาทครับ 3,000 บาทถ้าน็อกรับไป 3,000ได้เลยนะครับวันนี้สุดๆเลยทีเดียวผู้คนต้องยอมรับนี่ครับไม่ต้องห่วงเลยนี่การจัดมวยนี่ชุดใหญ่แล้วโอ้โดนบ้างฮะเองชนได้ครับพึ่งหลวงเริ่มจะจับทางได้แล้วปล่อยลำตัวเป็นอันตรายครับมาโดนตั้งใจมาเอาเข็มขัดโดยตรงเลยนิ่งอยู่ที่นะครับเจ้าอัปเลสต้องยิงจั่วลมพึ่งหลวงเอาไม่ได้อัปเลสเบิ้ลหมัดเข้ามาไปทีนะครับที่จังหวะไปเอาเลยไปยกแรกทีคนละทีใครดีใครอยู่ครับตอนนี้ซ้ายกับขวาลุ้นเข้าไปพึ่งหลวงได้จังหวะครับโอ้ยอันนี้ตัดลำตัวไปแล้วเล่นล่างลำตัวดีนะครับอัปเลสหมดยกเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อผ่าน3ไปแล้วอัปเลสโดนก็ไปเต็มขมับครับโอ้โหคู่นี้ได้เสียจริงๆดูเกมไม่ได้พงแล้วยังมีนัดโดนผลจันทร์หน้าหลังอาต้าปิ่นเกล้าครับพึ่งหลวงแดงอัปเลสผู้ท้าชิงไปแพ้มา2 ครั้งครับอัปเลสเอาละพึ่งหลวงแล้วโอกาสเบียดติดต่อยหน้าก่อนปล่อยให้เปิดการรออยู่ดังไปจะทำไปทั่วโลกครับพึ่งหลวงเ
ลายกที่ผ่านมานะครับประวัติศาสตร์จริงๆครับคุณผู้ชมตอนนี้นี่ลูกนี้ซ้ายกับขวาที่มวยมันใส่กันแล้วสนุกเท่าไหร่นะครับเรียนเคยร่วมเกมเราก็เงินเราอย่างที่สุดในโลกตอนนี้ครับถูกลงไปแล้วทำมาแล้วลงไปแล้วครับโอ้โหเรียบร้อยทุกอย่างครับลูกไหวไหมไหวยังไหวถึงมือกันเอาเลยครับบอกขึ้นแล้วเข้าใหญ่โอ้โหล็อกเลยครับวินาทีเข้าเลยวินาทีทอง3 เมตรเอาจะรอดไหมธรรมเลศไหวไหมครับธรรมเลศผมไม่รู้ครับคุณสาชัยลุกไหมไม่ลุกลุกขึ้นมาครับลุกขึ้นมาไม่สู้ตายแล้วดีใจแล้วอีกทีเดีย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 วเสียนับมาดูยกนี้เราจะได้รับหรือเปล่าแลกกันติดรัวก่อนเอาหมดยกก่อนมาหลวงก็ใช้แรงไปเยอะครับโอ้โหนี่ลุ้นระทึกกันตลอดเวลาแล้วครับสงกรานต์เพื่อความรักคุมขึ้นมาแล้วครับเอาแล้วครับนายกเลยมาโอ้โหหมดยกที่8ปุ๋ยปลานินทองปฏิบัติเสริมในรุ่นเป็นเวทมวยโลกยกนี้ยก9นะครับวันนี้เป็นฝ่ายเดินแล้วจะเข้ามวยแบบนี่โอ้โหขวามาทีหลงต่อยขวาโต้หลงถอยระยะหมัดไม่ได้นะครับต้องเบียดต้องติดตลอดถ้าดูเกมเลยถ้าถึงเดินดูจะได้เปรียบนะโอ้โหดูหุบซ้ายตามด้วยขวาประคัดเมื่อสักครู่นี้โดนนะยังสู้ต่อหน้าสั่นกันนะจะทำอะไรยังขยับประมาทไม่ได้ทุกยกเลยนะครับเกมของพึ่งหลวงดูไม่ออกจริงครับต้องเดินครับพึ่งหลวงคนแรกนี่ถ้าได้เดินนี่เขาได้เปรียบนะครับ
คือสรุปง่ายๆว่าใครเดินได้เปรียบนะชิงจังหวะใครเดินได้เปรียบครับซ้ายกับขวาด้วย เกมเอาเลยไงเจ้าสุภเรศหนีไม่ได้ใจเลย รับระวังเสียงโดยแบบแม่นๆเลยนะครับของผู้หลวงแม่ก้มต่ำนะครับแล้วเลยก้มพุทธนาแม่กรรมการเตือนด้วยครับเล่นขึ้นมาไม่โดนครับชมกันต่อครับ มาถึงตรงนี้ยกที่10นะครับนี่คือความยิ่งใหญ่กับ10,000 บาทสำหรับเซียนทั้งดีหลวงและกัญจนกนะครับรับ 10,000 บาทนะครับ แหมโดนเข้าไปเอาแล้วเดินไปอีกครับทำไปแล้วหุกขวาเข้ามาโอ้ยโดนคะแนนไปเรื่อยนะครับปล่อยแบบสะสมไป ได้เวลานะไอ้เจ้าสุภเรศ ในแกงซ้ายแล้วโอ้โห หมดยก เบรดยิงขวารุนแรงครับกรมหลวงถอยมาแล้วคอยพยายามจะดักนะครับนี่คุณวิทยากรนะครับโอ้โหแล้วทีมงานนี่ต้องลุ้นกันสุดฤทธิ์นะครับเหนื่อย ผมว่าตื่นเต้นกันทั่วประเทศกับการดูมวยคู่นี้ครับคุณผู้ชมครับอะไรเกิดขึ้น เราเลยนะครับอะไรก็เลยครับโอ้อะไรก็ไปครับKung ganito mga bossing ang ipapakita ni Marlon Tapales kay Naoya Inoue, ano sa inyong palagay mga bossing? Sapat na kaya ang ganitong galawan para talunin ang isang Naoya Inoue? Hanggang dito na lang, maraming salamat po sa inyong panonood.